วัสดีค่ะหนูชื่อน้องกาฟิลค่ะวันนี้หนูจะมากินไข่เอ๊ะค่ะมากินกันเลยค่ะจริงๆมากินกันเลยนะคะเดี๋ยวนะคะจะกินในดวงค่ะมากินอันที่สองค่ะนี่นะคะในดวงนะคะนี่เราจะกินให้ดูนะคะ1 2 3อร่อยมากหมดแล้วค่ะเมื่อกี้หนูกิน1เมื่อกี้หนูกิน2เมื่อกี้หนูกิน3เมื่อกี้หนูกิน4เมื่อกี้สีแดงค่ะเราใส่ช้อนนะคะหมดเลยค่ะมากินอันที่4เลยค่ะนะคะมันโหดไม่ด้วยค่ะหมดแล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะป่าผมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะวันนี้เลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ